นูโจ๊กสำหรับหนูน้อยวัยเริ่มอาหารเสริมดูจะเป็นของคู่กันนะคะ ด้วยสัมผัสของอาหารที่ไม่หยาบจนเกินไป หนูน้อยสามารถฝึกพัฒนาด้านการกลืนและการบดเคี้ยวอาหารได้ดี วันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูโจ๊กผักกาดขาวไข่แดงมาฝากค่ะต้มน้ำซุปใส่ผักกาดขาวลงต้มให้สุกใส่ข้าวโจ๊กไข่แดงจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะต้มต่อไปนะคะจนกว่าไข่จะสุกพอทุกอย่างสุกและเปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะปิดไฟเทใส่ถ้วยพักให้เย็นสักครู่ก็พร้อมป้อนหนูน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ